มีคนเอเชียคนหนึ่งครับเขาไปซื้อที่ดินที่สุดแสนจะเวิ้งว้างว่างเปล่าทางฝั่งตะวันตกของประเทศออสเตรเลียครับเขาค้นพบว่าพื้นที่ตรงนี้มีน้ำใต้ดินจำนวนมหาศาลไหลผ่านอยู่แล้วเขาก็ไปรู้อีกว่าไอ้ดินตรงเนี้ยมันเต็มไปด้วยแร่ธาตุที่สั่งสมมานานเป็นล้านปีอะแล้วจู่ๆเขาก็เปลี่ยนที่ดินโล่งๆแห่งนี้ให้กลายเป็นทุ่งเลี้ยงเนื้อวัวออสเตรเลียนวากิวขนาดใหญ่เขียวชอุ่มใช้วิทยาศาสตร์สร้างทุ่งหญ้าเหล่านี้ขึ้นมาเลี้ยงวัวบ่มเพาะความอูมามิของเนื้อวัวจนได้รับรางวัลครับแล้วก็ส่งออกมาให้เรากินกันณตอนนี้เลยโอ้โหสวัสดีครับคนดูครับเสียงบรรยายที่ได้ยินอยู่นี้คุณเรียกผมว่าคนพากย์เสียงก็ได้ครับส่วนผู้ชายคนนี้คือพี่เบนครับและพวกเราคือเนิร์ดเนื้อครับวันนี้แทนที่พี่เบนจะย่างเนื้ออยู่กับบ้านเหมือนเคยครับดันมายืนกินอาหารวัวอยู่ที่ออสเตรเลียครับทำแบบนั้นทำไมอ่ะประเด็นก็คือออกมาศึกษาหาความรู้นอกบ้านบ้างครับแต่ดันนั่งเลยป้ายไงมาโผล่ที่ออสเตรเลียก็จะพาไปดูทั้งฟาร์มเนื้อวัวของแทร่ที่นี่ที่ออสเตรเลียครับรวมถึงพาไปดูร้านอาหารต่างๆของที่นี่ด้วยร้านสเต็กแล้วตบท้ายด้วยงานประกาศรางวัลที่โชคดีเหลือเกินเขาชวนมาครับงานนี้กับงานประกวดเนื้อออสประจำปี 2025 บ้ามากเดี๋ยวปล่อยฟุตการเดินทางทริปนี้ของพี่เบนทั้งหมดให้ดูกันยาวๆไปออสTake off your seatbelts at this time, please do, and enjoy your flight. ผ่านต่อมอมาเรียบร้อยแล้วเพิร์ดแล้วพี่เกษมเป็นคอปเปอร์ครับอุ้ยเฮ้ยหนาวเหมือนกันนะโอ้ยฝนตกแล้ววันนี้มากับเพื่อนของเราด้วยครับไอซ์จากร้านมุมอร่อยโอ้ยฝนไอ้ยหมดจะติ้วกูจะฝากบอกอยู่ไอ้ยมาถึงแล้วเฮ้ยมาถึงก็มาสบายเลยวะเขาไปโอ้โหช่วงเวลา4 โมงแสงอย่างสวยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมอินเตอร์คอนนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราออกมาเดินเที่ยวข้างนอกกันแต่งตัวดีนะครับผมจะไปไหนอ่ะไปทานข้าวครับไปทานข้าวนะร้านแรกที่เรากำลังจะไปกินคือ Six Head ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปจากโรงแรมประมาณ15 นาทีหนาว แค่สงสัยว่าทำไมคนที่นี่มันแต่งตัวชิลกันจังวะคือจะบอกว่าแม่งหนาวนะเราได้กินสเต็กออกมาจากร้านนี้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่นะเนี่ยนี่ครับไอ้แปลกบ้านแปลกเมืองมันก็สนุกสนานเรื่องนึงนะครับแต่เราน่ะเนิร์ดเนื้อไปเจอเนื้อแปลกๆก็สนุกสนานขึ้นไปใหญ่คำว่าแปลกนี้ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้โหแปลกประหลาดเป็นเนื้อไดโนเสาร์แต่มันคือเนื้อที่ผ่านการบ่มหลากหลายครับมีบ่มช็อกโกแลตมีบ่มด้วยวากิวแฟตและนอกเหนือจากการให้วัวกินกลาสเฟดเกรนเฟดเขาก็ยังมีเว้นระยะเวลาให้วัวได้กินแบบช็อกโกแลตบิสกิตอะไรแบบเนี้ย Special process. It means 450 days with grain fed, but the last 45 days they mixed the grain with chocolate biscuit and lollies, just for this cow. Yes, just for these cows because 100% vacuum. นี่ดูครัวเขาก็จะเป็นครัวเปิดกันเกือบหมดทุกร้านเลยนะครับที่พี่เบนไปกินจะมองเห็นเชฟกำลังปรุงอาหารให้เราได้ตลอดเวลาเลยเป็น Open Kitchen แล้วเราก็สั่งเนื้อมาลองดูเพื่อที่จะอยากรู้ว่าเขาปรุงกันแบบไหนเขาทำผิวมันเข้มมากเข้มน้อยเหมือนเราหรือเปล่าค่านิยมตรงนั้นมันเป็นยังไงกินเป็นกับเกือบ10 ร้านเลยเอามาให้ดูกันปรากฏว่าก็อร่อยครับอร่อยเป็นมาตรฐานเลยส่วนชิ้นส่วนต่างๆก็อย่างอันเนี้ยโอ้โห240 AUD สำหรับเนื้อ Marbling Skull แค่
3นะครับอีกตัวหนึ่งที่เรากินก็คือเนื้อจากมายุราสเตชันครับมายุราสเตชันเนี่ยเป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมตอนนี้1กิโล370ออสเตรเลียนดอลลาร์ครับก็ประมาณ 8,000 บาทแล้วนี่คือกินเกินกิโลขึ้นไปอีกก็เป็นหมื่นครับชิ้นหนึ่งถือว่าราคาสูงมากๆเมื่อเทียบกับบ้านเรา แม้ว่าร้านที่ประเทศไทยจะใช้เนื้อตัวเดียวกันก็ตามครับนี่เค้กยังใช้มันเนื้อวัวครับในการทำกินเสร็จแล้วก็กลับไปนอนที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลครับซึ่งไม่มีจอห์นบิ๊กอยู่ในนั้นดูพี่เบนเป็นยูทูบเบอร์นี่ตื่นเช้ามาแต่งตัวเสร็จเปิดม่านล้วงกระเป๋ายูทูบเบอร์เช้าวันต่อมาครับเราได้เวลาเดินทางออกจากเพิร์ธขึ้นเครื่องบินขึ้นเหนือครับไปยังฟาร์มในเขตพื้นที่พาดูเรากำลังจะเดินทางไปที่ฟาร์มเพอร์ดูซึ่งฟาร์มเพอร์ดูอันนี้คือเราจะต้องนั่งเครื่องต่อจากเพิร์ธไปอีก2ชั่วโมงกว่าจะถึงที่นู่นแล้วต้องนั่งรถต่ออีก1.5 ชั่วโมงเพื่อจะไปถึงที่ฟาร์มตอนนี้ใจผมอยู่กับฟาร์มแล้วอยากเล่าถึงฟาร์มไปฟาร์มกันไหมบินขึ้นไปทางนอร์ทเวสต์ออสเตรเลียครับที่พาดูตอนนี้เราถึงที่พาดูแล้วแต่เย็นนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของไปโฮมสเตย์แล้วก็เป็นแบบโฮมคุกเราไปกินเนื้อของพาดูที่แบบว่าอยู่ใกล้ฟาร์มที่สุดและนี่คือคนที่พาเรามาครับนี่ Welcome นะคะ Visiting Purdue Station นะต่อไปครับนี่พี่ดอลล่าครับจากฟูดดีว่านี่มันระดับ CEO เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อด้วยรถอีก1.5 ชั่วโมงอันนี้ป้ายนี้เราอย่าเดินธรรมดาต้องมูนวอล์กเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้คือไปคนเดียวไงพอไม่มีผมคอยแบบห้ามปรามก็ทีนี้ก็อิสระกันไปเลยเล่นพูดจาอะไรกันขอโทษแทนคนดูด้วยแล้วกันครับพบค่ำแล้วครับเราก็ยังไม่ได้ไปดูฟาร์มที่มันมีวัวเยอะๆคือมาถึงออสเตรเลียเนี่ยบุกมาถึงบุกบ้าอะไรบุกคือต้องมีอาวุธเข้ามาเราไม่ได้บุกคือเขาเชิญมาที่จะให้ไปดูวัวในฟาร์มพรุ่งนี้ครับวันนี้ก็เลยทำกับข้าวกินกันโดยมีคุณเชฟเจอริโก้จากร้านเบียงก้านะอาสามาย่างเนื้อให้พวกเราทุกคนได้กินกันด้วยแน่นอนว่าเนื้อจากฟาร์มของพาดูครับก็จะมีตัวเนื้อพาดูวากิวมีตัวทาเคดะเทนแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เขาทำเหมือนกันก็คือเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่าเนื้อคิมบาร่าครับนี่ดูเขาไม่มีเตาอบทำยังไงเขาก็เอาฝามาครอบอบก็อะแดปกันไปครับมีการห่อฟลอยล์ตอนที่ย่างเสร็จแล้วเพื่อรักษาอุณหภูมิเอาไว้ก่อนที่จะเอาไปหั่นเสิร์ฟกินกันอันนี้คือพี่เบนไม่ได้ทำเลยนะอันนี้เชฟเจอริโก้ทำนะครับนี่คนนี้จากเบียงก้าเขาก็อาสามาย่างเนื้อปริมาณมากให้ทุกคนได้กินพร้อมกันยกเว้นผมเชฟเจอริโก้คุกก็คือตัวนี้คิมบาร่า4-5พี่เบนเล่าให้ฟังบอกว่าความเซอร์ไพรส์ของการมากินเนื้อที่ออสเตรเลียเนี่ยหลายครั้งหลายร้านหรือแม้กระทั่งที่ทำเองเนี่ยความอร่อยของมันไม่จำเป็นจะต้องนุ่มละลายเสมอไปครับมันอร่อยในแบบที่เราได้เคี้ยวกำลังดีไม่เหนียวนะได้เคี้ยวกำลังดีอันนี้เป็น F2 ด้วยMarble Score 4-5แต่สามารถกัดเคี้ยวได้แบบผิดขาดเนี่ยหอมบิฟฟี่มากอันนี้ผมจำได้พี่เบนเล่าว่านี่คือเนื้อในส่วนของพรามริบที่กำลังจะกินนะครับเนี่ยอันเนี้ยพรามริบที่เขาอบมาเนี่ยอร่อยที่สุดนอกบ้านเท่าที่เคยกินมาแล้วฮะที่ออสเตรเลียนี่คือไม่ใช่ร้านเลยนะทำกันเองอันนี้เป็นวากิวพาดูเพียวเบรด89ทำมาเป็นแบบพรามริบเนี่ยใครที่ยังไม่เคยได้กินอยากให้ลองมากมันไม่เหมือนสเต็กครับไม่เหมือนเลยความยากของการทำพรามริบอร่อยมากขึ้นมาให้อร่อยก็คือเนื้อมันชิ้นใหญ่ชิ้นหนามากต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจในการที่จะ manage อุณหภูมิให้เท่ากันได้ทั้งชิ้นคือใหญ่กว่าสเต็กมากมันเป็นก้อนกลมๆเนาะแล้วหั่นออกมาเป็นแผ่นๆแต่ผิวก็จะแบบโศกเศร้าเบาบางไม่ได้ผิวก็จะต้องเข้มข้นมีความกรอบเชฟเขาอบมาแบบผิวแบบดีมากเลยรับกรอบ I'm giving you the chance to hit the blow ปกติพรามริบข้างในจืดมากแต่นี่คือรสชาติบิฟฟี่เต็มSo you got 1100 good cook หมดแล้วกินหมด
มาตอนเช้าตื่นเช้ามานี่คือมีคนจู่ๆไปถ่ายหญ้าที่พื้นทำไมไม่รู้แล้วก็เสยขึ้นไปถ่ายข้างบนถ่ายคนเข็นรถเข็นแล้วก็เอาโดรนไปบินเห็นภาพนี่คือที่เรานอนค้างกันเมื่อคืนครับก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าไปสู่ที่มันจะมีฟาร์มอยู่เดินทางกันต่อออกจากที่พักเนี่ยยังไม่ถึงฟาร์มอะแวะถ่ายรูป คืออากาศเหมือนบ้านเราเป๊ะเลย ร้อนจัด แล้วสองข้างทางเนี่ยเดินทางไปในแทบจะไม่มีอะไรเลยนะฮะหันซ้ายหันขวาไม่มีอะไรแบบไหนแบบนี้ครับ จนกระทั่งครับเริ่มเห็นหลังวัวอยู่รำไรที่ปลายขอบฟ้า แล้วเขาบอกมาว่าเขาเลี้ยงวัวกันเปิดกว้างแบบสุดลูกหูลูกตามันเป็นยังไงมันเป็นแบบนี้ เลี้ยงปล่อยของแท้ ตอนที่ผมเห็นฟุตเทจอันนี้ครั้งแรกผมก็ว้าว วงกลมหนึ่งวงนี้ช่างกว้างใหญ่จังให้วัวกินหญ้า ไป Google Map ไป มันไม่ได้มีแค่วงเดียวอ่ะ ทุกคนอันนี้คือลูกวัวนะเนี่ยว้านี่คือเจ้าของฟาร์มนะครับคุณบรูซ Hi. the Welcome owner to Pado. So Bruce, since you're an owner, do you remember all the names of your cow? Yes. Bob. Jerry. Come on. No, should we call them? Pado 1, Pado 2, Pado 3, Pado Ah. 4. คือที่หูทุกตัวเขาจะมีแท็กไว้ติดตามพฤติกรรมของแต่ละตัวหมดเลย สามารถดูเป็นกรุ๊ปก็ได้ มันจำเป็นมากเลยที่จะต้องรู้พฤติกรรมของแต่ละตัว ถ้าเกิดแต่ละตัวเนี่ยกินแล้วมันไม่ได้แบบว่าเจริญเติบโตได้ดี เขาก็ต้องคัดแยกออกมา เพราะว่าค่าอาหารแต่ละอันเนี่ยคือมันค่อนข้างแพงมากๆเลย ความเข้าใจของเราคือถ้า Marble Score สูงราคาแพงมักจะอร่อยกว่า แต่จริงๆมันไม่ใช่ มันแล้วแต่ มันแล้วแต่ว่าเราจะแบบชอบแบบไหนกินแบบไหน เพราะแต่ละ Marble Score เนี่ยมีความอร่อยที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะไปจัดมันได้ว่าเนี่ย Marble Score สูงกว่าจะต้องเป็นวัวที่อร่อยกว่า แต่ละฟาร์มเขาก็จะมีสูตรในการปรุงอาหารให้กับวัวที่แตกต่างกันอันนี้ทุกฟาร์มนะทั้งไทยทั้งต่างประเทศที่เป็นฟาร์มแบบจัดการดีๆ ก็จะมีเรื่องของการให้ความสำคัญกับแหล่งอาหาร อันนี้ไอซ์ลองกินแล้วก็หลอกให้พี่เบนกินอาหารวัว คือคาดหวังว่าไงเอ้ยวัวมันกินดีจนคนเราก็กินได้ไปไม่อย่าไปกิน เรามาพูดถึงไอ้นี่กันต่อวงกลมหญ้าขนาดยักษ์ที่ดูเหมือนกับผุดขึ้นมากลางดินแดนเวิ้งว้างนี้เป็นหญ้าที่สร้างด้วยการรดน้ำผ่านท่อยาวๆที่มีล้อครับก็คือเขาเรียกมันว่าพิวอตก็คือวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอ่ะ Now what we need to do is convert them into a sprinkler action. คุณบรูซเขาบอกว่า1วันเนี่ยหมุน1รอบครับ Being 24 hours one cycle. หมุนรอบหนึ่งได้50เฮกเตอร์ 2.5 acre Yes, so 2.5 acre that during the summer the growth rate ในช่วงหน้าร้อนนั้นอัตราการเติบโตของหญ้ามีสูงมาก คือสูงกว่าช่วงหน้าหนาวถึง1เท่า and during that period of time you need to และในช่วงเวลานั้นเราก็ต้องตัดหญ้าเก็บเอาไว้ เพราะว่าไม่งั้นวัวมันก็จะกินไม่ทัน You cannot eat it quick enough. เฮ้ยภาคเสียงแบบสารคดีตอนเด็ก คือต้องมีเสียงแบบเหลื่อมๆกัน ภาคทับแบบทับจริงอ่ะ Now, what we are going to show เราจะไปดู is แรงดันน้ำที่ขึ้นมาจากใต้ดินกัน pressure
โอเค โอเค is the most shallow. ความลึกของมันถ้าตื้นที่สุดก็ประมาณ 250 เมตร ไปจนถึงลึกสุด 300 เมตร meters. no pump anything natural ก็คือดูดน้ำขึ้นมาใช้แรงดันน้ำจากใต้ดิน โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องปั๊ม น้ำก็จะลำเลียงผ่านท่อเนี่ยข้างบนเนี้ยไปนู่น แล้วก็หมุน 24 ชั่วโมงหมุนรอบนึงหญ้าให้หญ้ามันโต how many of these do you have like how many water system pivot you have We built ใน originally ปี 2017 นั้นเราสร้างมันขึ้นมาจนสำเร็จถึง 20 วงด้วยกัน we can grow it up to และถ้าหากว่าจำเป็นก็จะสามารถขยายไปได้ถึง 25-30 วง แต่จากปริมาณวัวณตอนนี้ก็ใช้แค่ 20 ก็พอแล้วไม่ต้องไปถึง 30 หรอก ตกตอน1 เทิร์นอันละ1 ล้านออสเตรเลียนตกอันละ1 ล้าน อันละ20 ล้านบาท อ่ะโอเคแปลเป็นไทยง่ายๆ20 ล้านบาทมีทั้งหมดอยู่ 20 อันตอนนี้เหลือ 15 แล้วก็พยายามที่จะบิวขึ้นมาให้ได้ 25 อัน 500 ล้านแล้วเลี้ยงวัวไหนๆแบบว่าอาหารเรื่องเกรนเรื่องอะไรอีกอ๋ออันนี้คือน้ำจะไหลมาจากตรงนี้โอเคมาดูความแรงของมันนะ Oh, really? Where is the wet place เราตกใจโอ้โหมันก็ดูน่าทึ่งเหมือนกันนะครับที่เขาบอกว่าความแรงของน้ำที่เห็นนั้นเกิดจากแรงดันน้ำธรรมชาติครับไม่ได้ใช้ปั๊มแรงจริงส่งออกไปยังท่อยาวแล้วมีหลายวงด้วย แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าประทับใจเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับฟาร์มวากิวแห่งนี้ที่อยากเล่าให้ทุกคนฟังครับก็คือในขณะที่พี่เบนกำลังนั่งพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความรู้ของฟาร์มครับก็เหลือไปเห็นป้ายเพื่อเป็นเกียรติต่อคุณโชโกทาเคดะเขาคือใครครับเขาคือคนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการปรับปรุงสายพันธุ์วากิวที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมวากิวระดับโลกครับและในช่วงบั้นปลายของชีวิตเขาเนี่ยได้มาช่วยคุณบรูซวางระบบรวมไปถึงพัฒนาแนวทางของฟาร์มพาดูแห่งนี้ทิ้งไว้เป็นมรดกก่อนจะจากโลกใบนี้ไปในปี 2023 ครับและเพื่อให้เป็นเกียรติแก่คุณทาเคดะเนื้อตัวที่ดีที่สุดของที่เนี่ยจึงถูกเรียกว่าทาเคดะ10นั่นเองแวะมินิมาร์ทท่ามกลาง คือ โล่งอันเวิร์กวาง เป็นร้านช็อปที่ปั๊มน้ำมันก็ดูรอบข้างดิไม่มีอะไรเลยอ่ะอะไรครับ ที่ตีแมลง ไหนอ่ะ นี่ไง ที่ตีแมลงที่เจ๋งคือโคตรเจ๋งเลยล้ำจัด เดี๋ยวกันเสียงดนตรีเป็นไรก่อนพอแล้วเอาประมาณนึง ขนมไข่อูฐไข่วัว อีกเสน่ห์หนึ่งของฟาร์มพาดูวากิวก็คือจริงๆแล้วพื้นที่ตรงเนี้ยมันใกล้กับทะเลมากครับก็จะได้รับอิทธิพลจากลมทะเล แล้วก็ที่สำคัญไอ้ที่เราบอกว่าน้ำใต้ดินนี่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่มีวิสัยทัศน์ที่จะมองเห็นเนี่ยน้ำตรงนั้นมันจะไหลลงทะเลหมดแต่เขากลับเอามาทำเป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงวัวจากแรงดันน้ำใต้ดินขึ้นมาได้ซื้อที่ตรงนี้จากรัฐบาลของออสเตรเลียจำนวนถึง 800,000 เฮกเตอร์แค่ตรงนั้นนะยังมีอีกที่นึงกลับไปอีกที่นึงใกล้ๆไม่ไกลจากเพิร์ธอันเมื่อกี้คือที่เพาะเลี้ยงขุนวัวใช้คำนี้ขุนวัวแต่ที่นี่ที่เรากำลังจะไปกันคือเล่นเรื่องของจีนโดยเฉพาะทำน้ำเชื้อปรับปรุงสายพันธุ์เอาล่ะวัวที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ได้รับการลงทะเบียนมาจากองค์กรเนื้อวากิวของออสเตรเลียเรียบร้อยแล้วและเราก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูใบเพดดิกรีของมันได้กลับไปถึง6รุ่นด้วยกันผมอยากทำอย่างนี้มานานแล้วแบบภาคเหมือนแบบสารคดีตอนเด็กThese are all full blood ข้างหลังนี้ full blood หมดเลยนี่ The north and the south is quite different, as you can tell. Quite green up north. To now, this is quite brown here. The season is just about to break. Normally end of April here. During those 6 months, the south will be all green.
Oh, and then, okay. And then the north will start drying up, and then the north and I south see. change. So what my understanding here is this place We don't sell meat you here. don't sell meat here. We and- don't produce meat Uh-huh. here. All we produce here are the genetics for the bulls and the semen for the north. This is where we are creating the mold. We test them, examine them, and see whether they fit the highest standard. ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังตรงนี้ก็คือวากิวฟูลบลัดที่เขาเอาไปทำวิจัย ซึ่งพอวิจัยเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะได้เชื้อเนี่ยเอามาเพาะ แล้วก็มาเพาะต่อที่พาดูที่เราไปมา Yes. กำขี้เข้ามาแล้วหนึ่งก้อน ถึงจัด มองดูมอง ก็คือเขาบอกว่าวัวที่เนี่ยคือมันจะไม่แตกตื่นเลย เพราะว่าเขาต้องการให้มันบอกว่าอยู่แบบสงบมาก พวกแบบเวลาที่เขาจะบอกว่าต้อนวัวหรืออะไรเขาจะใช้ม้าแทน ซึ่งแทนที่เขาจะใช้มอเตอร์ไซค์ในนี้ไงก็คือจะทำให้มันแบบไม่หวาดกลัว เพราะถ้ามันตื่นตระหนกเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าวัวมันกินได้น้อย สุขภาพก็จะไม่ดี ใช่ อืม แล้วเขามี2ฟาร์ม ครับ เอาไว้เผื่อฟาร์มหนึ่งเสียหาย แล้วเขามีฟาร์มที่ 2 เพื่อจะ continue ธุรกิจต่อไป โอ้โห เพราะว่าถ้าหายไปแล้วเขาต้องเริ่มต้นใหม่เลย อ๋อ เชื้อที่เขามีอยู่นี่เขาต้องเก็บไว้ให้มันดี ตัวที่เราดูเมื่อกี้นี้ป่ะครับ ใช่ค่ะ ก็คือ ใช่ ทั้งกองตรงนั้น ๆ ใช่ค่ะใช่ อ๋อ ใช่ Every season that we produce a calf, those genetics should be better. Thank you, Kun Bruce, for having us for Diva, and we are very proud to be presenting Wagyu, Padu Wagyu, to the Thai market. คือก็ต้องบอกว่าประสบการณ์ครั้งนี้ของพี่เบนเนี่ยในการเดินทางไปออสเตรเลียเนี่ยที่มีพี่ดอลล่าพาไปนะจากฟูดีว่าได้ไปเจอฟาร์ม อย่างฟาร์มพาดูของคุณบรูซที่เขาเป็นคนเอเชียแล้วก็ทำขึ้นมาท่ามกลางฝรั่งออสเตรเลียเนี่ยคนจีนคนสิงคโปร์ตัวแทนของคนเอเชียคนนี้ก็กลับทำมันได้ดีครับมันก็ยิ่งเป็นภาพสะท้อนว่าไอ้วัฒนธรรมการกินสเต็กของทุกวันนี้มันไม่ได้จำกัดเฉพาะอยู่เพียงแค่คนที่มีความเป็นชาวยุโรปเท่านั้นฝรั่งเท่านั้นคือมันแพร่หลายมากขึ้นทุกวันครับย้อนกลับไปสมัยพวกผมกับพี่เบนยังเด็กๆอยู่อ่ะการเข้าถึงเนื้อวัวดีๆจากหลายแหล่งอ่ะมันจำกัดกว่านี้มากสร้างความเข้าใจผิดจากการลองกินเนื้อวัวในวัยเด็กแล้วฝังจำแล้วก็ตัดสินมันมาตลอดโชคดีที่เราทั้งสองคนอ่ะทั้งผมและพี่เบนอ่ะไม่เคยเชื่อว่าเนื้อวัวมันจะอร่อยได้แค่นี้แล้วมันจะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทำให้เราทำเนื้อขึ้นมาแล้วค่อยๆศึกษาจนรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันผ่านการย่างดีๆเนี่ยมันอร่อยขึ้นกว่าที่เราเคยกินครับแล้วเราก็ทำช่องเนื้อวัวขึ้นมาใช่ไหมเราส่งต่อความชอบของเราให้คนดูก็แชร์เราหรือว่าคอมเมนต์อะไรเงี้ยสร้างความเคลื่อนไหวแล้วก็ทำให้เราได้รู้จักคนเยอะขึ้นก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เราเจอเพื่อนๆให้เราเจอมิตรภาพที่ดีแล้วก็พาเรามาเจอโมเมนต์ที่ทำให้ย้อนถึงว่าเมื่อวานยังนอนเล่นเกมอยู่บ้านวันนี้มาโผล่ฟาร์มวัวออสเตรเลียแบบเอ็กซ์คลูซีฟเข้าสู่ช่วงของกินอยู่ได้อีกแล้วสเต็กเนื้อวัวครับนี่คือร้านเฮิร์ทก็คือเอิร์ธที่เติม H มันคือร้านเฮิร์ทและนี่คือเนื้อพาดูที่เราไปดูมาจากฟาร์มเมื่อกี้นี้ครับในที่สุดเราก็ได้ลองกินมันในเวอร์ชั่นของคอร์สอาหารในภัตตาคารหรูหราแล้วก็เมื่อกี้พี่เบนยืนคุยกับเชฟเขาก็บอกว่าตอนแรกเขาไปอบให้ได้45องศาเซลเซียสก่อนแล้วก็ไปย่างต่อให้ถึง55ออกมาก็เป็นแบบนี้เลยต้องให้พี่เบนเล่าผมไม่ได้กินอ่ะ Pure Bread เปิดดู9บวกตัวมอฮอคจากที่เขาหั่นเมื่อกี้โอเคกินในส่วนของไอก่อนThat's good. so good รสชาติเข้มข้นมากอร่อยมากคราวนี้มากินส่วนของแคบบ้าง That's good, eh? Very nice, Hoss. very nice so good ผมจะบอกเลยว่ามากินที่นี่คือแบบ
มันคือออริจินอลจริงๆอ่ะยอมเมื่อกี้ที่ดูคือย่างไฟแบบคือย่างไฟแรงมากกรอบเกรียมคัสแบบใจถึงมากอะ ก็จะมีความเป็นโมเดิร์นสเต็กนะครับที่ด้านนอกเนี่ยกรอบเกรียมครัสเต็มที่นะครับไม่มีการแบบปล่อยให้มันขาวๆเคอะเขินนะครับส่วนด้านในก็ไม่ได้ดิบเป็นไตแต่ก็สีชมพูเท่ากันทั้งชิ้นอันเนี้ยเราชอบ 9 บวกที่ไม่รู้สึกเลี่ยนทำไมอ่ะ เนื้อติดกระดูกจบไปแล้วครับมาต่อกันที่เนื้อชิ้นต่อมาก็คือ oyster blade oyster blade ก็จะอยู่ถ้าเกิดวัวแบ่งครึ่งหน้าครึ่งหลัง oyster blade จะอยู่ครึ่งหน้าแหมดูจัดจานสวยเชียวพี่เบนเล่าหน่อยยังไง Marble Score 9 บวก Oyster Blade นี่ Oyster Blade โอ้พอลงมีดปุ๊บ รู้เลยว่านุ่มกินเปล่าๆแบบที่ไม่ต้องใส่ซอส ไป ว้าว อร่อยมาก คือเอ็นตรงกลางอ่ะพอพูดถึง oyster blade อะมันจะมีเอ็นตรงกลางอยู่ไอ้ส่วนเอ็นตรงกลางตัวเนี้ยคือเป็นเบรกดาวเป็นไอ้นี่ไปแล้วเจลาตินไปแล้วอ่ะโอ้โหย่างดีด้วยอันนี้กินแล้วมีความสุข เอากลับมาทำให้กินด้วยสิเนื้อพาดูเนี่ยฮะยังไงกินที่ร้านอย่างเดียวเลยที่เพิร์ธครับอีกสถานที่ที่น่าสนใจก็คือ Butcher Shop ต่างๆร้านนี้เราแวะ Boatshed Market ครับ ย่านที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ Butcher Store ก็คือขายเนื้อนั่นแหละ ไปดูข้างในกันว่าเขาที่ออสเตรเลียเขามีขายอะไรบ้าง โอ้ Australian most avoided grass-fed beef dry aged to perfection นี่คือ grass-fed ทั้งนั้นเลย แล้วก็เอามา dry age ในตู้เนี้ย Grass fed ก็คือเนื้อเลี้ยงด้วยหญ้าครับแล้วก็อันนี้คือ Beef Jerky คล้ายๆเนื้อแดดเดียวเนื้อเค็ม มีตัวอย่างโชว์อยู่ข้างบน แล้วก็สับใส่ถุง คือ product เกี่ยวกับเนื้อวัวทั้งนั้นเลยอะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อแบบ ready to cook ครับ คือเสียบไม้มาแล้วเอากลับบ้านไปทำบาร์บีคิวปิ้งย่างได้เลย บางอันปรุงมาแล้วด้วย แล้วก็จะมีเนื้อแปรรูปครับ พวก prosciutto พวก Hamon ก็คือแฮมอะไรแบบเนี้ยนี่อันนี้เนื้อสเต็กเลย ก็จะเห็นว่ามีหลากหลายคัตติ้งมาก so they should be like finished day by day พี่เบนกำลังพูดถึงกรณีที่ว่าเฮ้ยเราสังเกตว่าเนื้อมันไม่ได้แรปอยู่ในพลาสติกว่ะ ที่นี่คือแบบไม่มีการแรปเหมือนบ้านเรา so that means they must sell like a lot like day by day right so that's why they just put it like on the fridge like this ถามฝรั่งเขาก็บอกว่าใช่ก็คือต้องขายได้หมดกันแบบวันต่อวันไม่งั้นก็ต้องแปรรูปเป็นอย่างอื่นอันนี้ beef tallow มันเนื้อ kosher salt ที่เราหากันอยากซื้อกลับมาก a combination of sea salt and อะไรอะ activated charcoal อะไร horseradish gold mustard สีทองไอ้ยา And you put it through your salad. Uh-huh. Your whole salad just. the salad Or you can brush it on top of grilled lamb chops. Amazing. wow okay finishing you mean Yeah. like okay Yeah, just finishing. not just for like cooking it's for like finishing purposes Brush over, yeah. right okay There you go, my Thank friend. you. Lovely to meet you. เอาแทบหมดตัว นี่โหหนักจัด ไม่ไกลกันนักครับขับรถขึ้นทางเหนืออีกประมาณ 20 นาที เราอยู่กันที่ Was Big Butcher เหมือนกัน หมดตัวอีกแล้ว I'm broke today I'm broke for sure พี่เบนเจอรับสเต็กอันหลากหลายเข้าไปนี่ละลานตาเฮ้ยพนักงานเป็นแคชเชียร์เป็นคนไทยด้วยนะ นี่อันนี้ตู้ dry age ข้างในนี่คือแบบที่นี่มีเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว Butcher Shop จะมีตู้ dry age ขนาดใหญ่ขนาดนี้เลย นี่อารมณ์แบบอยู่ออสเตรเลียวันนี้หิวสเต็กจังอยากกินก็จะมาเดินเลือกแบบนี้มีให้เลือกหลากหลายคัตติ้งเช่นเคยมีกระดูกอันใหญ่ด้วย ช้างกูอยู่ไหน Just on. กระดูกช้าง Now walk by because you're small.
อันนี้เราไม่ต้องโรยเกลือต่อแล้วใช่ไหมครับ ไม่ค่ะ เพราะว่ามัน มิกซ์แล้วค่ะ ก็คือมันมิกซ์หมดแล้วโอเคครับนี่ผมหมดเลยครับ อ้อมด้วยกัน ซื้อกลับบ้าน คือเราจะเคยได้ยินกันมาตลอดครับว่าอุตสาหกรรมการเลี้ยงและก็ส่งออกเนื้อวัวของประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันถูกผลักดันแล้วก็โปรโมทได้เป็นอย่างดีครับมีหน่วยงานที่ชัดเจนรองรับสิ่งเหล่านี้อยู่ซึ่งถึงแม้ว่าจะเคยได้ยินคำกล่าวอะไรแบบนี้มาโดยตลอดครับมันก็เทียบไม่ได้กับการมาเห็นด้วยตาของตัวเองคือไม่ใช่ตาผมตาพี่เบนแล้วก็ถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูครับเขาก็จะมีงานคอนเฟอเรนซ์ประจำปีมีคนในอุตสาหกรรมขึ้นไปแบ่งปันประสบการณ์พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ครับปาฐกถากันต่างๆคุณบรูซก็ขึ้นไปด้วย But the happiness is not with you. The happiness is with your partner and your children. Because the moment you die, they're going to sell your farm, ruin your dream, and cash it and take it to the bank. Thank you very much. หลังจากดูสปีชของคุณบรูซเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเรียกว่ามาร่วมงานกาล่าดินเนอร์การประกาศรางวัลเนื้อออสเตรเลียนวากิวที่ดีที่สุดในปีนี้ครับ 2025 วันนี้พี่เกษมแต่งตัวคุ้นตามากเป็นวันที่รู้สึกว่าคุ้นกับพี่เกษมที่สุดแล้วเวลาไปเจอที่คอปเปอร์พอพบค่ำครับย้ายกันไปบนสเตเดียมก็จะมีการประกวดที่เกิดขึ้นชื่องานมันคือ Wagyu Brand Beef Competition ครับอันนี้คือ Award 2025 จัดกันในสนามกีฬาขนาดใหญ่นี่คือสถานที่ประกาศรางวัลน่ะที่สเตเดียมนี้เลยอ่ะใหญ่มากอลังการมากไม่คิดว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้คิดว่าไงครับงานนี้โอกาสยากมากที่จะได้มายืนอยู่ตรงนี้มีเนื้อของหลากหลายฟาร์มมากทั่วทวีปออสเตรเลียเนี่ยมาให้เราได้เดินจิ้มกันจริงๆกินกันจริงๆโดยวิธีการย่างในแบบที่ใกล้เคียงกันที่สุดคือเรียบง่ายครับจี่กันแบบเนี้ยเห็นเลยว่าย่างง่ายๆแต่อร่อยมากเป็นไงครับวันนี้รสเนื้อมันมาเต็มมาก Very good อร่อยมาก Very good ถ้าอร่อยไปกินที่เบียงก้าวากิวสเต็กเนี่ยเดินจิ้มเทสติ้งได้เลยวันนี้มาปุ๊บโอ้ยชิวากิวไปมีแบรนด์ชื่อว่าโอชิบากิวด้วยโอ้โหสำหรับคนรักเนื้อคนรักสเต็กงานนี้นี่คือแบบบ้าไปแล้วอ่ะซึ่งในงานนี้ก็จะมีผู้ประกอบการเจ้าของฟาร์มเจ้าของเนื้อวัวอร่อยๆที่เราได้กินกันมาตลอดมาร่วมงานด้วยก็เลยเป็นที่เซอร์ไพรส์ว่าพี่เบนได้เจอกับผู้บริหาร Ranger Valley ครับเฮ้ยเนื้อที่เรากินบ่อยๆก็โชว์อวดช่องให้เขาดูไปสิขายของดีใจมากที่มีโอกาสได้มางานนี้นะเซอร์ไพรส์ว่าเรารู้ว่าเขาจะมาอยู่แล้วที่สำคัญก็คือมีการให้รางวัลกันจริงจังแบบปีต่อปีครับในหมวดหมู่ก็จะมีคลาส1คือสูงสุดเป็นฟูลบลัดวากิวแชมเปี้ยนในปีนี้คือเนื้อ We have continued to improve on perfection เราใกล้จะประกาศรางวัลฟูลบลัดและคลาส1 resulting in the finest possible Wagyu beef. Mr. Champion Ladies and gentlemen, please help me congratulate Signature Series by Mayura Station มายุราอีกแล้วครับมายุราโยอดโชคดีที่ได้กินแล้วส่วนเนื้อของคุณบรูซเนี่ยก็อยู่ในฟูลบลัดเหมือนกันทาเคดะ10 So what you aiming for? Takeda 10. Oh wow. Pardue Wagyu by Pardue Wagyu. A 64% digital marbling score. Judges describe ได้ลองลงมานิดนึงก็คือเป็นโกลด์เมดัลครับเหรียญทองแล้วคือสกอร์มันจะไม่ห่างกันเยอะนะครับเหลื่อมกันนิดเดียวเป็นฟูลบลัดเหมือนกันทาเคดะ10ตัวนี้In this hot little envelope ตอนนี้กำลังจะประกาศรางวัลแชมป์ of the champ อีกทีนึง เขาเรียกว่า Grand Champ Grand Champion Sanchoku Pure Wagyu by Stanbro ท่ามกล
ลางงานออสครับนี่คือคนเอเชียที่เลี้ยงวัวจนคว้าโกลด์เมดัลมาได้และนี่คือคนไทยที่จะเอาเนื้อรางวัลนำเข้ามาให้พวกเราได้กินกันครับส่วนนี้คือคนหิวที่ไปได้เนื้อนั้นมากินแล้ว เนื้อเพอร์ดูทาเคดะเทนคือพวกเราเองเนื้อ ว่าไงล่ะคาคารอสเฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้จะเป็นส่วนของริบอายครับเวลาได้มาก้อนใหญ่เนี่ยก็จะใหญ่แบบนี้เลยรายละเอียดมากอ่ะเสร็จแล้วมันก็จะต้องกินไม่หมดใช่ไหมครับนี่คือตอนที่ตู้ dry age เนี่ยได้สร้างประโยชน์เกิดขึ้นนะตอนนี้แหละก็คือกินสักครึ่งเอทสักครึ่งนึงดูลายไขมันแทรกตึงและนี่คือเนื้อที่เราจะได้กินในวันนี้ครับทาเคดะเทนเวลาที่แบ่งกินน่ะเราแบ่งหนาขนาดนี้มันมีผลทำให้ตอนย่างเนี่ยมันคอนโทรลได้ง่ายขึ้นนะ2ชิ้นนี้เราจะใช้ตัวโคเชอร์ซอลตัวนี้ที่เราซื้อมาจากออสเตรเลียแล้วก็พริกไทยดำส่วนอีก2ชิ้นนี้เราจะใช้ตัวนี้เลยครับ Black Rub ก็คืออันที่เราไปซื้อมาจากร้านบูชเชอร์เมื่อกี้นี่แหละที่ออสเตรเลียเวลาซีซันนิ่งก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเช่นเคยครับก็ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้แหละเอาให้มันทั่วนะครับแล้วก็อย่าลืมตรงขอบของมันด้วย2ชิ้นเกลือพริกไทยดำอีก2ชิ้นแบล็กรับอย่างเดียวย่างลืมเนื้อแล้วก็อย่าลืมครับเสียบเทอร์โมมิเตอร์วัดครับเราจะไม่ใช้มือกดวัดเราใช้เทอร์โมมิเตอร์เสมอครับเพื่อความแม่นยำรอบนี้คือเอาไปอบก่อนให้ข้างในสุกกำลังดีครับแบ่งเป็น2เตาคือสีแดงคือเตาคามาโดโจแล้วก็อันนี้คือเตาสเตรเกอร์ครับอบ2อันแล้วเอาออกมากินเพื่อหาความหลากหลายสร้างตัวแปรไปเรื่อยครับดูเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรแบบเนี้ยพอข้างในมันสุกแล้วทุกชิ้นก็คือตรงๆเลยเอาไปย่างไฟเพื่อทำผิวทุกรอบก็จะพูดแบบนี้ครับอบก่อนแล้วก็ไปย่างทีหลังรีเวิร์สเซียสังเกตว่าพี่เบนเนี่ยจะไม่ได้คาเนื้อเอาไว้ที่ไฟเป็นเวลานานจนเกินไปนะครับไฟแรงแบบเนี้ยก็จะแบบย่างถอยจนมันเกรียมกำลังดีครับพลิกบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมเผื่อ carry over ครับก็คืออุณหภูมิยังจะขึ้นอยู่หลังจากที่เราย่างเสร็จแล้วอีกนิดหนึ่งเอาให้มันพอดีแล้วก็หั่นเลยมาแล้วทาเคดะเทนจากฟาร์มพาดูวากิวที่เราไปมาที่ออสเตรเลียจะได้กินผ่านการย่างด้วยฝีมือพี่เบนแล้วคนที่ดูอยู่ก็ทำตามแบบเนี้ยก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดียวกันครับงับเลยครับลองงับดูเป็นไงดึงขาดไหมอันนี้ Black Rub แล้วก็มีไอตัวนี้ที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้ไงไอตัว truffle flavor กับ olive oil gold mustard เนี่ยรสชาติก็ตรงไปตรงมาเลยก็คือ truffle mustard ทองจริงก็ไม่เกี่ยวได้สวยได้ present เอามาแบ่งให้เพื่อนๆกินกันก็ตามนั้นครับเป็นเนื้อบวกกับ mustard truffle ตรงไปตรงมาชนยังไงวะเนี่ยโอ้โหตัวเนื้อทาเคดะเทนอันเนี้ย Marble Score 10 บวกเลยนะคือเราคิดว่ามันจะแบบว่ากัดแล้วเหลวเป๋วไปเลยมีแต่ไขมันใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันมีความเป็นชูวี่อยู่ในตัวด้วยรู้สึกป่ะได้เคี้ยวในขณะเดียวกันไขมันหอมคาแรคเตอร์อันเด่นชัดของเนื้อออสวากิวตัวเนี้ยทาเคดะเทนเนี่ยที่สังเกตได้เลยก็คือปกติเวลาเนื้อออสวากิวที่สกอร์8 90บวกไปเนี่ยมันแทรกเยอะกินมากมันก็จะมีความเลี่ยนมันจะตึงมันจะมีความมึนความมันเล็กน้อยครับวงเล็บนะถ้าเกิดว่ากินเยอะเกินไปแต่ตัวเนี้ยมันดันคงความเป็นไฟเบอร์ที่พร้อมจะให้เคี้ยวเอามันได้ตลอดในทุกคำครับปราศจากความเหนียวนั่นแหละแต่ไม่ได้ลื่นจนมันไหลหายไปครับผมขอนิยามส่วนตัวว่ามันหนึบหนับแต่ผ่อนคลายแม้ไม่ละลายแต่ยังคงละมุนครับนี่คือเรื่องราวการเดินทางจากศูนย์บ่มเพาะจีเนติกไปจนถึงทุ่งขุนเนื้อวัวที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาผ่านเวทีประกวดจนได้รับรางวัลอย่างสมศักดิ์ศรีและถูกจัดเก็บอย่างดีส่งต่อมาจนถึงพวกเราครับขอบคุณคุณบรูซสำหรับความเอื้อเฟื้อความรู้และความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจอย่างน่าทึ่งครับผ่านความเป็นคนอาเซียนที่ประสบความสำเร็จไปยังต่างแดนขอบคุณพี่ดอลล่าฟู้ดดีว่าสำหรับโอกาสในการมาเยือนแหล่งกำเนิดของสิ่งที่เราทุกคนชื่นชอบกันในครั้งนี้ครับได้พาคนดูมาดูด้วยและก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณสำหรับความรู้ที่พี่ได้ถ่ายทอดมาครับเห็นไหมครับคนดูครับ
มี2สิ่งที่คอมมอนกันจากคำชื่นชมที่ผมได้เอื้อนเอ่ยไปนั่นคือคำว่าความรู้ครับเป็นสิ่งที่เรานิยมชมชอบไม่แพ้กับความอร่อยของเนื้อวัวและนั่นแหละครับความรู้ที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็ส่งต่อถึงคนดูเรียบร้อยแล้วครับเป็นเหมือนกับคำขอบคุณที่เราอยากจะมอบให้กับทุกคอมเมนต์ที่มีให้เราเสมอมาหวังว่า40 นาทีที่ผ่านมานี้จะทำให้ทุกคนชื่นชอบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ